ไล่มดกำจัดมดแบบออร์แกนิกปลอดภัยไร้สารอันตรายเพียงแค่ฉีดบริเวณที่มดอยู่หรือมดเดินเขาจะไม่มาอยู่หรือเดินซ้ำนี่เลยครับมาเป็นแบบขวดสเปรย์นะครับทำมาจากสารธรรมชาตินะครับเป็นแบบออร์แกนิกกลิ่นนี่หอมดีเลยนะครับเหมือนสมุนไพรผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าใช้สเปรย์ที่มีสารอันตรายนี่ครับเราฉีดมุมไหนบริเวณไหนก็ได้ที่มีมดเดินยิ่งช่วงนี้นะครับเป็นอะไรที่มดเยอะจริงๆครับเต็มบ้านไปหมดนี่เราก็ฉีดไว้รอให้แห้งเดี๋ยวมาดูผลกันครับนี่เมื่อแห้งแล้วเขาก็จะหล่นลงมาตุยจะไม่มาเดินซ้ำเราก็แค่ทำความสะอาดตรงที่มดมาทำรังในช่องอิฐเดินเป็นพาเลทเมื่อกี้ก็นิ่งสนิทเลยครับนี่ไล่ได้กำจัดได้ถือว่าโอเคเลยครับที่ผมชอบก็เพราะว่าปลอดภัยกับคนและสัตว์เลี้ยงใครที่กำลังหาอยู่ก็ลองดูครับ